ามาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะเมื่อวานน่ะให้คนมาทำความสะอาดห้องยายเรียบร้อยแล้วนี่อย่าบอกนะว่าน้าคือคนกรุงเทพที่มาซื้อบ้านยายไว้คนกรุงเทพคนนั้นคือเราที่นี่มันคือที่ที่ดีที่สุดสำหรับพวกเราแล้วอ่ะจะให้คนอื่นไปได้ไงวะขอบคุณมากนะทั้งเรื่องบ้านยายแล้วก็เรื่องที่นะเคยช่วยตะวันไว้ชินเล่าให้ตะวันฟังหมดละขอบคุณทำไมอ่ะฝ่ายนู้นมันสร้างพยานเท็จอ่ะขอโทษด้วยนะที่ตอนนั้นชวนไปออกรายการแล้วไม่ได้ถ่ายพอดีว่าต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนแกเป็นไรวะเส้นประสาทอักเสบขั้นรุนแรงวันนั้นล้มทั้งยืนเลยแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วเออแล้วทำไมแกไม่โทรมาบอกหน่อยวะวันนั้นนี่ฉันโมโหแกมากเลยนะด่าแกไปฟรีๆเลยรู้ป่ะแกไม่ได้อยากให้เป็นห่วงเรื่องแพทโอเคขึ้นไหมโอเคจบฝันร้ายสักทีดีใจนะที่ได้ยินตะวันพูดแบบนี้งั้นเราว่าถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องเปิดใจคุยกันอีกครั้งนะตะวันก็พร้อมโอเคฉันก็พร้อมฉันจะได้อธิบายให้แกฟังถูกไงว่าเรื่องที่ฉันแต่งงานกับตะวันเนี่ยเป็นเพราะเรื่องกินการ์ดตะวันจะได้ไปอยู่ที่อเมริกาได้แบบถูกกฎหมายเรื่องนี้แกบอกฉันตรงๆก็ได้นี่หว่าแล้วทำไมตอนนั้นแกถึงบอกไม่หมดก็ฉันอยากเอาคืนแกไงลืมไปแล้วเหรอว่าตอนนั้นแกเป็นยังไงอ่ะแกเนี่ยนะเป็นผีบ้าอยากเอาชนะทุกอย่างแล้วแกยังจะกล้าไปบอกให้ตะวันเนี่ยหักหลังครอบครัวคุณพ่อฉันนี่โคตรเหมือนไส้แกเลยวะเอ๊ชินจะขยี้ทุกเรื่องทำไมเนี่ยฮะไอ้ชินมันก็พูดถูกแหละตอนนั้นชีวิตเรามันก็แค่อยากเดินทางไปถึงจุดสูงสุดให้ได้แต่ว่าตอนนี้เรื่องที่ตะวันกังวลมากที่สุดคือเรื่องน้องภูเขาทำไมตอนนั้นตะวันถึงไม่บอกเราบางเรื่องตะวันก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเอาจริงๆนะทุกวันนี้ตะวันยังหาวิธีบอกน้องภูเขาไม่ได้เลยว่าใครเป็นพ่อตัวจริงของเขาก็เราไงเราน่าจะให้ตะวันอธิบายน้องภูยังไงเขาจะคิดยังไงว่าเขาเกิดมาแบบไหนเราไม่ได้คิดถึงข้อนี้เลยอ่ะขอโทษนะตะวันเราอาจจะมองในมุมมองตัวเองแล้วก็มองข้ามเรื่องนี้ไปงั้นเรื่องนี้เราจะให้ตะวันเป็นคนตัดสินใจดาวบ้านเราเนี่ยยังสวยเหมือนเดิมเลยเหรอเฮ้ยดูไงดาวตะวันดาวในดวงใจของพวกเราสวยอยู่เสมอไม่เคยเปลี่ยนเลยไอ้น่ะแกบอกว่าแกมีเรื่องสำคัญถึงเรียกพวกเรากลับมาบ้านยายเนี่ยแค่มีเรื่องอะไรวะคือฉันแค่อยากจะชวนตะวันกับแกมาทำงานด้วยกันให้เป็นขี้ข้าแกเหรอไม่เอาด้วยหรอกแกข่มฉันตายเลยยังแกเหรอยอมเป็นขี้ข้าใครอะไม่ได้ให้เป็นขี้ข้าเว้ยให้มันเป็นเพื่อนช่วยคิดถ้างั้นฉันมีอีกเรื่องที่อยากจะขอหลังจากเนี้ยพวกเรา3คนน่ะต้องรักกันเท่ากันไม่มีใครรักใครมากกว่าใครตกลงไหมรักเท่ากัน
รักเท่ากันเรา3คนน่ะเป็นเพื่อนกัน